ครับนี่แหละครับทีมงานในดุงไฟไฟกำลังจัดเต็มที่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้องกำลังใส่ใจเต็มที่แหละครับถ้าแก่หน้าสูงกว่าใดก็บ่ให้ใส่บริญาณนะครับพี่น้องมื้อนี้มาโลดแล้วว่าที่ช่วงเปิดทีมงานในดุงไฟไฟเฮานี่ใส่ใจการทำงานละเอียดกันแล้วกันนะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับสดๆครับพี่น้องมื้อนี้มาส่งกำลังใจสดใสสุดปังครับผม